ครับสวัสดีครับผมนายมานพเพียวอยู่ตำแหน่งนิติกรชำนาญการสังกัดฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตประเวศครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ฝ่ายเทศกิจได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและข้าราชการและลูกจ้างของสำนักงานเขตประเวศเองนะครับโครงการนี้ใช้ชื่อว่าโครงการให้คำปรึกษาและแนะนำข้อกฎหมายนะครับให้บริการกับประชาชนที่มาติดต่อราชการและก็ประชาชนที่สนใจต่างๆถึงแม้จะไม่ได้มาติดต่อราชการแต่รู้ว่าโครงการเราได้มีให้คำแนะนำประชาชนก็จะเดินเข้ามาขอความคำแนะนำจากเรานะครับครับเรื่องที่ประชาชนมาปรึกษามากที่สุดนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์มรดกซะมากกว่านะครับคืออย่างเช่นการขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกการจะโอนทรัพย์มรดกจากผู้ตายอย่างเงี้ยประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจว่า1เขาจะต้องไปดำเนินการณที่ไหนเขาจะต้องไปติดต่อกับใครจะต้องใช้เอกสารหลักฐานอะไรประกอบบ้างนะครับประชาชนก็จะเข้ามาสอบถามเราก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นว่า1เขาจะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรแล้วไปติดต่อหน่วยงานไหนนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปเคว้งคว้างค้นคว้าหาว่าเราจะทำยังไงประชาชนก็จะเดินเข้ามาหาเราก็จะให้คำปรึกษานะครับส่วนในส่วนของข้าราชการและลูกจ้างที่จะมาปรึกษาก็จะมีการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานประจำบ้างเรื่องต่างๆในส่วนตัวก็มีนะครับส่วนในเรื่องของงานประจำก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการต่ออายุสัญญาเกี่ยวกับพรบจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับเรื่องพรบรักษาความสะอาดเกี่ยวกับเรื่องพรบควบคุมอาคารเกี่ยวกับเรื่องพรบสาธารณสุขก็จะมีหลากหลายนะครับพอข้าราชการและลูกจ้างเราประสบปัญหาเขาไม่มีทางออกเขาก็จะมาปรึกษาณบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณศูนย์ BFC ของสำนักงานเขตประเวศเองนะครับแต่ปกติแล้วเราก็ให้คำปรึกษาอยู่ด้านบนที่ชั้น6ของฝ่ายเทศกิจนะครับแต่เพียงแต่ฝ่ายเทศกิจได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับว่าประชาชนจะได้ไม่ต้องขึ้นไปยังบริเวณชั้น6ก็เลยจัดทำโครงการนำร่องนะครับลงมาให้บริการณจุด BFC ของฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตประเวศครับโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องจัดทำขึ้นมา1 เดือนก่อนนะครับเพื่อที่จะดูการตอบรับจากประชาชนและข้าราชการลูกจ้างเราว่าเรามาอยู่ตรงจุดนี้จะมีคนมาขอความแนะนำขอคำปรึกษาได้มากน้อยประมาณใดนะครับโครงการนี้ได้จัดทำตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมนะครับถึงวันที่31 กรกฎาคม 2562นะครับจัดทำเป็นโครงการนำร่อง1 เดือนก่อนนะครับถ้าโครงการนี้ตอบรับดีเราก็จะอาจมีโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 16.00 นของแต่ละวันนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทั้งข้าราชการและลูกจ้างและประชาชนที่มาติดต่อราชการณสำนักงานเขตประเวศเองก็ดีนะครับประชาชนที่ทราบข่าวสารนะครับเรามีประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่าเรามีโครงการให้บริการด้านให้บริการแนะนำและปรึกษาด้านกฎหมายนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนเองแล้วก็ผู้ที่ไม่มีทางออกนะครับก็มาปรึกษาเราได้เราก็จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ